ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดไปหมดแล้วเนี่ยแล้วครูบาจะพูดอะไร อยากฟังเรื่องอะไรเนี่ยว่าอย่างนี้ดีกว่านะใครอยากฟังเรื่องอะไรมั่งใครอยากฟังเรื่องอะไรมั่งที่เราตอบคำถามในสิ่งที่คนอยากรู้ถามครูบาชายได้นะครับเป็นสิ่งที่สมควรที่เรามาสนทนากันนะถูกไหมอันนี้ให้ครูบาคุยอยู่คนเดียวมันไม่เรียกว่าสนทนาจริงไหมคำว่าสนทนาธรรมคือหนึ่งมีผู้ถามมีผู้ตอบนะครูบาตอบได้ก็จะตอบถ้ารู้ก็จะบอกนะบอกว่ารู้ถ้าไม่รู้ก็จะตอบว่าไม่รู้จะไม่ด้นเดาในการตอบนั้นนะก็ขอเชิญผู้ที่สนใจสงสัยเรื่องอะไรก็ถามมาถามไปทุกอย่างจะตอบได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องของครูบาแล้วกันนะครูบาครับในห้องส่งน่าจะไม่มีเพราะว่าแต่ว่าทางบ้านเขาเมื่อกี้เขาถามพระอาจารย์ตะวันแล้วว่าเวลาหมดก่อนถามมาจากคุณมะเหมียวครับการละความอยากได้อยากมีค่ะต้องทำยังไงคะการละความอยากนี่ถามว่าขั้นนิพพานเลยนะ โลกมันวุ่นวายอยู่เนี่ยก็เพราะความอยากถูกไหมใจมันคล้องกับความอยากเรียกว่าตัณหาสิ่งไหนที่เราไม่อยากได้ไม่เป็นปัญหาเลยสักอย่างสิ่งไหนที่เราอยากได้แล้วมันได้เราก็เรียกว่าสุขสิ่งไหนที่เราอยากได้แล้วไม่ได้ก็เรียกว่าทุกข์สิ่งไหนไม่อยากได้แล้วได้ก็ทุกข์อยากกับไม่อยากนั่นเรียกว่าตัณหานะการละซึ่งความอยากได้มันผ่านซึ่งกระบวนการในการฝึกฝนหนึ่งต้องเห็นตัณหาอย่างแจ่มแจ้งแต่ช่วงแรกมันก็ต้องอาศัยตัณหาคือความอยากเหมือนกับเราไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเราก็ต้องอาศัยถุงที่เขาใส่แกงนั้นมาอาศัยปิ่นโตอาศัยตลับอาศัยถุงพูดง่ายๆตักแกงใส่ถุงพอมาถึงบ้านก็อาศัยถ้วยอาศัยจานแต่เราไม่ได้กินถ้วยไม่ได้กินถุงแต่เรากินแกงอาศัยความอยากที่จะดีอยากที่จะปฏิบัติอยากที่จะพ้นทุกข์ให้มาถึงที่คือการปฏิบัติระหว่างปฏิบัติทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งให้หมดอนาคตก็ทิ้งอดีตก็ทิ้งคือเราอาศัยความอยากมาเพื่อมันทำตัวเองเนี่ยเข้าสู่กระบวนการผลิตหรือเรียกว่าปฏิบัติระหว่างนั้นสร้างแต่เหตุถ้าบุคคลใดปฏิบัติธรรมด้วยความอยากอย่างเช่นว่าอยากสงบเนี่ยและไม่ละอนาคตคือความหวังอยากสงบนั่นพอมันอยากได้ปุ๊บมันจะมีความหวังถูกไหมความอยากมาพร้อมกับความหวังความหวังมาพร้อมกับความอยากรวยก็หวังจะรวยกระบวนการคืออะไรล่ะทีนี้ซื้อหวยนี่แหละซื้อลอตเตอรี่นี่แหละทางลัดว่ะไม่ถูกก็เอามาอีกงวดหน้ายังมีแก้ตัวอยู่ก็เป็นไปตามอำนาจของความอยากเห็นไหมอยากพ้นทุกข์ก็เช่นกันก็เป็นไปตามอำนาจของความอยากแต่ในระหว่างการปฏิบัติท่านถึงให้เจริญสติเพียงอย่างเดียวเธอจงมีสติอยู่กับปัจจุบันทุกขณะจิตอะไรล่ะคือปัจจุบันนะ
นั่นหมายถึงว่าไม่เป็นอยู่ด้วยอดีตและอนาคตนะการเป็นอยู่ที่ปัจจุบันนั่นก็ละความอยากไปได้เปาะหนึ่งละความอยากไปได้เปาะหนึ่งหากบุคคลใดปฏิบัติธรรมด้วยความอยากสงบพอนั่งลงไปพอมันคิดปุ๊บก็เอาทีนี้มันไม่สงบทำไงล่ะนั่งไปก็คิดก็รำคาญความคิดเพราะอยากไม่ให้คิดไม่อยากให้มันคิดอยากสงบอยากอยู่กับลมได้นี่เป็นการปฏิบัติธรรมที่ผิดซึ่งครูบาทำมามันผิดมามากแล้วมันต้องอาศัยความอดทนเป็นอย่างมากที่จะบีบบังคับตนเองให้อยู่กับลมให้ได้เวลามันคิดปุ๊บก็เกิดความรำคาญขึ้นมาเกิดความทุกข์ขึ้นมาหากเราอาศัยความอยากว่าวันนี้เราจะปฏิบัติธรรมนะอาศัยความอยากปฏิบัติธรรมพอมาถึงการปฏิบัติปุ๊บเอาสงบก็เอาไม่สงบก็เอาคำว่าสงบก็เอาไม่สงบก็เอานั่นแสดงว่าเตรียมใจให้เป็นอุเบกขาเข้าใจไหมไม่ได้รังเกียจความไม่สงบและไม่ได้อยากได้ความสงบสงบก็เอาไม่สงบก็เอาแต่เราจะอยู่กับคำบริกรรมหรือลมหายใจนี้ให้ได้ใครเอาคำบริกรรมก็เอาคำบริกรรมใครเอาลมก็เอาลมใครเอาคำบริกรรมแนบกับลมก็เอาสักอย่างหนึ่งเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่าเที่ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปพุทโธบ้างเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปดูลมบ้างเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปยุบหนอพองหนอบ้างนะไม่เกิดผลนะมันเหมือนกับว่าเราปลูกข้าวเราถอนจากตรงนี้ไปปลูกตรงนี้นะก็ไม่พอใจก็ถอนจากตรงนี้ไปปลูกตรงนี้อีกก็ไม่พอใจก็ถอนไปอีกเรื่อยๆไปปลูกไปเลยกล้าแค่พอดีไม่ได้โตเลยเข้าใจไหมเอาสักอย่างมันดีหมดทุกอย่างแหละนะคำบริกรรมหรือลมหายใจหรือสิ่งใดก็ตามนะมันดีหมดเอาสักอย่างหนึ่งบังคับสติกำกับจิตให้รู้อยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์เดียวนะฝึกอย่างนี้ไม่อยากให้มันไปอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมการละความอยากเดี๋ยวมันอยากไปนี่ก็ไปมันเบื่อแล้วไม่เอาแล้วพุทโธอยากไปดูลมก็ไปเห็นไหมดูลมเบื่อแล้วอยากกลับมาพุทโธเห็นไหมกลับไปกลับมาด้วยความอยากนั่นแหละการบีบบังคับการฝืนใจนั่นแหละคือการฝืนตัณหาความอยากเนี่ยด้วยสติปัญญากำกับว่าสิ่งนี้แหละถูกต้องแล้วครูบาอาจารย์ท่านชี้มาถูกต้องแล้วนะต่อให้เรายังไม่รู้เราก็ต้องไปปฏิบัติดูก่อนไม่มีใครรู้หรอกมันต้องลองดูนะครูบาใช้คำบริกรรมกับลมหายใจแนบเป็นอันเดียวกันเราใช้แนบเป็นสิ่งเดียวกันหายใจเข้าพูดหายใจออกโทลมยาวแค่ไหนคำบริกรรมก็ยาวแค่นั้นลมสั้นแค่ไหนคำบริกรรมก็สั้นแค่นั้นนะหากรู้คำบริกรรมอยู่นั่นหมายถึงว่ารู้ลมหายใจพูดเห็นไหมลมมันเข้ายาวก็รู้ว่าพูดมันยาวไม่ทิ้งช่องว่างให้ความคิดเกิดนะไม่ทิ้งช่องว่างให้ความคิดหากใครจะเอาลมเอาความรู้สึกดับกับลมได้ก็ดีนะแต่ส่วนใหญ่มันจะคิดนะถ้าไม่มีคำบริกรรมกำกับมันจะคิดไปนั่นคิดไปนี่คิดไปสารพัดคิดจิตสายไปกับอาการของความคิดไม่นิ่งจิตก็เลยสงบได้ยากนะตัวครูบาเองปฏิบัติมาอย่างนี้ครูบาเป็นคนที่คิดเยอะนะแล้วคนยุคสมัยนี้คิดเยอะเป็นคนเจ้าความคิดเจ้าระเบียบเจ้าจัดการนะคิดไปสารพัดคิดนะมันต้องมีหลักในการปฏิบัติเห็นไหมว่าเราฝืนความอยากตัวเองไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ก็เป็นการฝึกฝืนความอยากจนใจมันดีแล้วทีนี้ไอ้ความอยากนะที่ไม่ดีก็เว้นเสียคือรู้ดีรู้ชั่วแล้วอยากทำชั่วก็อย่าไปทำสิเพราะรู้ว่าต้นสายปลายเหตุมาทำสิ่งนี้ผลมันจะเป็นสิ่งนี้ก็ไม่ทำนะการไม่ทำความชั่วใจก็เป็นศีลขึ้นมาเห็นไหม
เป็นศีลบริบูรณ์ด้วยถ้าไม่ทำความชั่วนะมันก็อยู่ในอานาปานสตินี่แหละคำว่าละตัณหาเนี่ยเพราะตัณหานี่เป็นเจ้าครองใจพระพุทธองค์ท่านถึงกับอุทานขึ้นมาเลยว่าเราเห็นเจ้าแล้วนายสร้างเรือนนี่พระองค์ท่านทั้งรื้อเสารื้อคือรื้อแปรรื้อหลังคารื้อโครงสร้างออกจนหมดเกลี้ยงเนี่ยมันก็ยังสร้างขึ้นมาได้พระองค์ชำนิชำนาญในการเข้าออกฌานจนอาจารย์ที่ท่านสอนยกสำนักให้อยากให้พระพุทธเจ้านะเป็นเจ้าสำนักแต่พระพุทธองค์บอกว่ามันยังไม่ใช่เห็นไหมพอเข้าไปถึงสภาวะฌานความสงบตัวนั้นพวกความอยากพวกนี้ก็ไม่ปรากฏแต่พอออกมาปุ๊บก็ยังปรากฏยังรู้สึกว่ายังไม่เป็นอิสระเห็นไหมทำยังไงท่านถึงจะพัฒนาตนต่อไปได้ตอนนั้นท่านยังไม่เห็นตัณหาด้วยซ้ำไปท่านยังไม่เห็นความอยากตัวนี้ซ้ำตัวตัณหานี่มันละเอียดยิ่งธรรมะละเอียดเท่าไหร่นะยิ่งทำละเอียดเท่าไหร่ตัณหายิ่งละเอียดเท่านั้นมันละเอียดละออมากตัวนี้มันหลอกลวงเราจนถึงที่สุดถ้าสิ้นซึ่งตัณหามันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นเข้าใจไหมคนเรามันจะเป็นอยู่ด้วยไม่แทรกแซงสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เรียกว่าเป็นอยู่ตามความเป็นจริงได้เพราะความอยากนี่แหละมันดีดมันดิ้นอยู่ในยุคนี้อยากให้คนนั้นถูกใจเราอยากให้คนนี้ถูกใจเราอยากให้ลูกถูกใจอยากให้สามีถูกใจอยากให้ภรรยาถูกใจเพราะเขาทำไม่ถูกใจถูกอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้สังคมเป็นอย่างนี้อยากให้ประเทศชาติเป็นอย่างนั้นอยากให้พระเป็นอย่างนี้อยากให้มีคนอื่นดีไม่อยากให้เขาไม่ดีเห็นไหมมันก็มีแต่ตัณหาเท่านั้นแหละงงว่าตัณหานี่คือเจ้าของใจเราเห็นเจ้าแล้วในสร้างเรือนนู่นพระพุทธเจ้าท่านตัดขึ้นมาต่อไปนี้เธอจะไม่มีอำนาจต่อเราอีกเพราะสติท่านตื่นรู้มีกำลังเหนือสิ่งนี้พวกนี้ก็หมดอำนาจลงไปนี่แหละวิธีการละความอยากเข้าใจไหมครูบาครับคำถามจากคุณกาญจนามรกตครับเรื่องการทำหมันหมาแมวจะมีกรรมบาปกรรมอย่างไรเจ้าคะมันไม่ยินยอมเหมือนกันนะบางคนก็เอาเท้ามันนี่ประทับ ให้มันยินยอมว่าอย่างไงเห็นในTikTok ก็ตลกดีมันอยู่ที่เจตนาหรอกนะบาปหรือไม่บาปเนี่ยอยู่ที่เจตนาอย่างองค์พระมหากษัตริย์ยกตัวอย่างพระนเรศวรเจตนาท่านเพื่อปกป้องประเทศชาตินะถ้าไม่ได้เจตนาฆ่าคนนะแต่การปกป้องประเทศชาตินั้นมันต้องมีการต่อสู้นะย่อมสละสิ่งหนึ่งเพื่อให้ได้อีกสิ่งหนึ่งทำไมท่านถึงได้มาเกิดเป็นเป็นหลวงตามหาบัวล่ะถ้าว่าท่านบาปครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าอย่างองค์หลวงปู่ชอบว่ามหาบัวนี่เป็นพระนเรศมาเกิดท่านก็พูดชัดขนาดนั้นถูกไหมจริงไม่จริงครูบาไม่รู้แต่ครูบามองเห็นซึ่งเจตนานั้นครูบากลับมองว่าการทำสัตว์ตายอันนี้แค่ทำหมันนะฟังไว้ดีการทำสัตว์ให้ตายนั้นไม่ใช่บาปจะเป็นไปได้ไหมตลอดพระชนชีพของพระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวกกลุ่มใหญ่ออกบิณฑบาตเดินทุกวันเนี่ยจะไม่เหยียบสัตว์ตายเลยเป็นไปได้ไหมทำไมไม่บาปทำสัตว์ตายเหมือนกันทำไมไม่บาปเพราะเจตนาเข้าใจไหม
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะตัดเรื่องกรรมว่าด้วยเจตนาเจตนานั่นแหละคือกรรมพระพุทธเจ้าท่านก็พูดชัดขนาดนี้ตั้งใจที่จะฆ่าคิดที่ฆ่ามีจิตอาฆาตประทุษร้ายที่จะฆ่าหนึ่งเจตนาคือตั้งใจที่จะฆ่าสองมีจิตอาฆาตพยาบาทที่จะฆ่าสามลงมือฆ่านั่นจึงเรียกว่าเป็นกรรมเป็นบาปทั้งกายกรรมมโนกรรมเห็นไหมมโนกรรมเกิดขึ้นแล้วเพราะเจตนาเป็นที่ตั้งจึงคิดที่จะฆ่าพอคิดที่ฆ่ากายกรรมก็แสดงออกซึ่งการทำลายนั้นกรรมนั้นบริบูรณ์แล้วแต่เราทำมันเรามีเจตนาอย่างไงเจตนาดีนะหรือเจตนาไม่ดีมีความอาฆาตพยาบาทในนั้นไหมถ้าไม่มีก็รอดที่ทำไปก็เพราะว่าเป็นการที่เขาเรียกว่าไม่ให้มันแพร่ขยายพันธุ์มากนักเป็นธรรมชาติของหมอที่ต้องทำมันไม่บาปหรอกถ้าเป็นครูบาพูดนะครูบาพูดเลยว่าไม่บาปนะแต่ถ้าอยู่ดีๆอยากไปตอนด้วยความสนุกเอายางไปรัดไข่น้ำหมาสนุกคิดสนุกที่จะทำด้วยความเพลิดเพลินด้วยเจตนาที่จะเอาหนังยางไปรัดทำมันไว้นะตอนทำหมาเขาว่านั่นแหละบาปอย่างนั้นนะเข้าใจไหมไปพิจารณาดูนะจากคุณนักโกะเจ้าค่ะบุญกับทานต่างกันอย่างไรคะบุญเป็นผลของทานบุญคือความเบาใจความปิติใจความสบายใจนะความอิ่มเอมใจหรือเรียกว่าความสุขเกิดจากผลเกิดจากเหตุคือการทานเราได้สละออกเราทานเนี่ยสละออกนะจึงเกิดความยินดีพอใจเหมือนเราได้เห็นดอกไม้เกิดความชื่นใจขึ้นมาชื่นใจเห็นดอกไม้อย่างเงี้ยนั่นทั้งที่ไม่ได้แตะต้องดอกไม้เลยแต่แค่มองดูทุ่งดอกไม้เกิดความชื่นใจขึ้นมาสบายใจขึ้นมานั่นแหละเขาเรียกว่าบุญการอาศัยการทานการสละออกให้เกิดความเบาใจให้ใจนี่มันดีนะใจมันดีใจมันเบาใจที่มันไม่มีความยึดมั่นถือมั่นไม่มีความหวงแหนให้นะเพราะเจตนาให้ไม่ใช่ไว้ให้แล้วก็หวงไว้ส่วนใหญ่มันให้แล้วมันก็จะไปจัดแจงอยู่ว่าต้องเอาไปทำอันนั้นนะเอาไปทำอันนี้นะทำไมให้ไปแล้วหลวงตาไปแจกคนหมดเลยหวงระวังนะครับเราบอกว่าถ้าอยากเห็นเปรตเนี่ยนะไม่ยากหรอกอยากเห็นเปรตนะลองไปทานดูเอาข้าวของไปทานเอาเงินทองไปทานแล้วก็นั่งดูเราจะเห็นเปรตหรือเห็นเทวดาก็ตรงนั้นอยู่ตรงไหนไม่ใช่ว่าอยู่ที่คนมาเอาของเรานะไม่ใช่ว่าโอ้โหคนมาแย่งกันนั่นเปรตโอ้ยไม่ใช่นั่นยังอ่อนยังอนุบาลแต่พูดภาษาครูบายังปัญญาอ่อนอยู่ปัญญาหางอื่นเขาเรียกถ้าไปเห็นคนอื่นนี่นะเห็นตัวเองหวงไหมสิ่งที่เราทานไปเราหวงไหมหรือเรายินดีพอใจเราเบิกบานใจก็เห็นเปรตหรือเห็นเทวดาเห็นอยู่ตรงนั้นนะถ้าเห็นว่ามันหวงปุ๊บนั่นแหละเปรตนะมนุษย์สเปโตกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตเปรตคือความหวงแหนความยึดความอยากห่วงเหมือนหลวงปู่มั่นท่านเล่านะคนที่ไปทำเกี่ยวกับพระธาตุพนมโอ้เป็นเศรษฐีบูรณะพระธาตุพนมนั้นกลางวันเป็นเทวดากลางคืนเป็นเปรตเพราะห่วงในสิ่งที่ตัวเองสร้าง
นะหลวงปู่มันท่านเล่าก็อย่างนี้เลยก็ทานด้วย แต่ยังหวงยังยึดก็เป็นเปรตอยู่ อยากเห็นเปรตก็ดูในใจตัวเองไม่ได้ไปดูคนอื่นนะที่ครูบาบอกอย่าคิดนะว่าเอาของไปทานแล้วไปดูว่าเขามาลุมเอาของเรานั่นน่ะพวกนี้เปรตไม่ใช่เลย ตัวเองหวงหรือเปล่าถ้าตัวเองหวงนั่นแหละเปรตเห็นชัดเลยในจิตในใจตัวเองนี่ตอนแรกจะทาน10,000ฮะตอนแรกจะทาน10,000สักพักหนึ่งลด8,000 5,000ครูบานี่นะครูบาจะกดเงินไปถวายหลวงปู่นะเราตั้งใจจะถวายหลวงปู่40,000เรากด10,000แรกเฮ้ยงวดลดนู่ยังหวงมันรู้สึกมันหวงสักที่เราไม่เคยเป็นเลยเราไม่เคยหวงเลยนะเราทานนี่เราไม่เคยหวงเลยแต่ด้วยเงินที่มันลดลงมาเกินขีดจำกัดมันแล้วเขาเรียกว่าเกินจุดเซฟโซนมันเกินจุดเซฟมันแล้วตอนที่มันมีมันโอ้ยมันสบายให้ได้นะพอเกินจุดเซฟมันเท่านั้นมันแสดงความต่อต้านออกมาข้างในมันแสดงด้วยมันมีเหตุผลว่ามันต้องใช้อีกเยอะมีภาระมีหนี้มันหวงเลยนะพอมันหวงก็ครูบากดอีกเหมือนกดอีกนะมันหวงอีกกดอีกถ้ามันยังไม่หยุดนะมันยังไม่แสดงอาการหยุดนิ่งนะเราจะโอนทั้งบัญชีเลยเราทานถึงขนาดนั้นพอไปถึงมันไม่แสดงแล้วนี่มันทานง่ายไปถึงวัดหลวงปู่อยากได้ยักษ์อีกแล้วก็ไปซื้อวิ่งเข้ามาอุดรมาซื้อยักษ์เข้าไปยักษ์ตัวใหญ่รวมๆแล้วก็70,000 กว่าบาทแต่เรากลับยินดีพอใจมากทั้งที่มันเคยแสดงอาการหวงไว้เห็นไหมการทานนี่แบ่งเป็นหลายระดับลองไปเทียบดูนะว่าเราเป็นประเภทไหนนะ1ทานเอาหน้ากูไม่ได้สนใจหรอกว่าบุญมีหรือไม่มีแต่กูสนใจว่าคนจะยกย่องว่ากูดีนะเขียนปุ๊บนะให้เงินปั๊บถวายปั๊บอย่างพวกปลดทองออกตรงนั้นเลยกึ๊บไปหล่อพระกับครูบาเนี่ยนะทองลอยเลยโอ้โหทองปลอมนะมันหลอกช่างไม่ได้นะทองจริงทองปลอมเรารู้ดีนะปลดออกจากคอเส้นหนึ่ง10 บาทโยนลงไปเลยลอยนะเราเห็นเราก็ไม่เอาเดี๋ยวเสียหน้าเราก็พยายามเขี่ยไงแล้วตักทิ้งเพราะมันทองปลอมทองแท้ถ้ามันโดนไฟมันจะละลายสุดละลายเร็วมากเพราะอุณหภูมิมันสูงน้ำทองนั้นเนี่ยพอยายแก่ๆคานเข้ามาอายุประมาณ80 กว่าแต่ยังแข็งแรงอยู่ดูนะคานเข้ามามาจากไหนไม่รู้ยายนั่นน่ะทองเส้นเท่านี้ท่านปลดทั้งแหวนทั้งทองนะคานยื่นมือเข้ามาเราก็เอากระบวยไปรับเอาโยนไปทองแท้นะวันนั้นหล่อพระที่หนองคายจำได้เลยหล่อพระ3 องค์เจ้าภาพทองปลอมไม่ระบุชื่อหรอกแล้วเราจำชื่อไม่ได้เห็นไหม1ทานเอาหน้านะถ้าไม่ได้ประกาศชื่อโกรธเป็นไหมมีใครเป็นบ้างไม่ไปเขียนชื่อถ้าส่วนใหญ่ในหมู่บ้านอาจจะเป็นแล้วต้องประกาศโยมนั้นโยมนี้ถวายเท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่มีประกาศไปประท้วงแล้วทำไมไม่มีชื่อฉัน จะเป็นอย่างนั้นนะนี่คือเรียกว่าทานเอาหน้า2ทานด้วยความหวังแลกเอาเงินนี้ไปแลกสาธุบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยเงินทองมันนึกอะไรดีมันก็พูดไปมึงขอให้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์มันก็ว่าไปบางคนก็3 ตัวตรงๆได้ไหมเพี้ยนอะไรเคยเป็นอุบานี่แหละ
ไม่ได้พูดคนอื่นเลย พูดตัวเองนี่แหละเพราะมันก็ต้องเคยหลงมาก่อนแหละนะขอให้อายุแข็งแรงนะให้เรียนเก่งๆนะบางทีอยากได้สาวก็ขอให้ได้สาวก็มี แล้วแต่ความอยากได้ของมันนะอธิษฐานอยู่ครึ่งชั่วโมงหย่อนลงไปดังกริ๊งเนี่ย มันก็มีนะเขาเรียกว่าทานด้วยความอยากได้แลกนี่ก็เรียกทานเสริมกิเลสทานเสริมตัณหาไม่ได้ทานเพื่อละตัณหาเลยนะอันที่สามนะทานเพราะเห็นประโยชน์นะทานเพราะเห็นว่าเฮ้ยนี่ดวงตาถ้าจะทำมันนี้มันเป็นประโยชน์แล้วเป็นมงคลแล้วนะเพื่อที่สนับสนุนนักบวชนักภาวนาผู้ทรงศีลนะใช้ในเพื่อเกื้อกูลพระศาสนานี่โรงพยาบาลก็จะทำสิ่งนี้โรงเรียนนี่ทำนี่ทานเพราะเห็นประโยชน์ว่าถ้าเราให้อาหารผู้ยากไร้เด็กกำพร้าพอให้เขาได้มีความสุขบ้างเรียกว่าทานด้วยความเห็นประโยชน์นี่ถือว่าเลิศขึ้นมาแต่ยังไม่ที่สุดที่สุดแห่งทานคืออะไรรู้ไหมทานเพื่อขัดจิตขัดใจตัวเองนี่แหละเห็นความโลภเห็นความหวงเห็นความยึดมั่นถือมั่นในใจตนนะสวนมันเลยนี่เขาเรียกว่าทานเพื่อก้าวไปสู่การพ้นทุกข์นะที่สุดแห่งการทานคือเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นทำลายอะไรล่ะทานสิ่งไหนได้บุญที่สุดรู้ไหมทานสิ่งที่เรารักที่สุดทำได้ไหมล่ะก็เพราะสิ่งที่เรารักที่สุดนั่นแหละจะทำให้เราทุกข์ที่สุดเช่นกันเอาสิถ้ามีจริงว่ามาสิสิ่งไหนที่รักที่สุดนั่นแสดงว่าหวงที่สุดยึดที่สุดแล้วนะลองลูกตายดูสิรักลูกมากนะลูกคนอื่นตายไม่เห็นเดือดร้อนเลยจริงไหมลูกคนอื่นตายดิเชยโอ้ยลูกคนอื่นจะเมายาติดยาฆ่าพนันอะไรก็ตามเชยลูกตัวเองแค่อายแค่นั้นแหละไม่สบายเลยลูกแค่ได้ยินข่าวไม่กลับบ้านใจแม่ใจผู้เป็นแม่เป็นพ่อนี่ใจจะขาดเห็นไหมว่ามันรักแค่ไหนแค่รถล้มถลอกแค่นั้นแหละเป็นปัญหาแล้วถ้ามันตายล่ะพออยากตายตามเห็นไหมว่าสิ่งที่เรารักที่สุดนี่จะทำลายเราได้มากที่สุดเช่นกันการทานที่เลิศสุดได้บุญเยอะสุดคือทานสิ่งที่ตัวเองรักที่สุดไม่มีใครรักคนอื่นเท่ากับรักตัวเองเชื่อไหมต่อว่ารักลูกแค่ไหนก็ตามก็เพราะรักตัวเองนั่นแหละไม่ใช่คนอื่นหรอกเพราะกลัวตัวเองจะเสียเขาไปนี่คือการทานที่เลิศเป็นอย่างนี้นะเป็นประเภทไหนอยู่ในนี้เป็นประเภทไหนบ้างดีต้องฉลาดในการทานต้องมีปัญญานะคนเรานะไปทานด้วยความงมงายทานให้มันเกิดปัญญาอย่าไปทานเสริมกิเลสด้วยในเมื่อรู้แล้วนะบางคนก็มาจัดแจงพระป่ากรรมฐานนี่นะถ้าระบุเงินว่าจำนวนนี้เอาไปใช้สิ่งนี้นะท่านจะแยกออกไปนั่นคือคนให้ที่ไม่ฉลาดเลยคนฉลาดก็บอกแล้วแต่นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะไปทำสิ่งใดนี่คือคนที่ทานด้วยความฉลาดท่านจะมีอิสระในการใช้นะแต่ถ้าบอกว่าระบุว่าทำนี้ปุ๊บท่านก็ต้องงัดเงินส่วนนี้ไว้นะบางวัดถวายค่าไฟค่าน้ำค่าไฟท่านไม่รับมึงไม่ต้องเอาให้มามึงต้องเอามาให้กูเพราะค่าน้ำค่าไฟกูมีคนรับผิดชอบแล้วมึงเอามากูก็ไม่ได้ใช้เหมือนกระดาษเปล่าพระป่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นต้องฉลาดในการถวายเงินนะจะถวายแล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะพิจารณา
ใช้คำนี้เนี่ย อย่างหลวงตาไปถวายหลวงปู่เยินเห็นไหมหลวงตาบอกว่าไปทำอะไรนะโยมโกบอกไปทำอะไรค่าอาหารวันนั้นน่ะโดนเปี้ยเห็นไหมนะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าค่าอาหารถ้าเราจะไปใช้แต่ค่าเนี่ยถ้าบอกแล้วแต่จะไปใช้แล้วก็ช่างเอาเนี่ยสุดยอดต้องฉลาดเวลาทานอย่าไประบุ ถ้าระบุปุ๊บท่านจะไม่แตกเงินส่วนนั้น เพราะท่านจะใช้ในสิ่งนี้เพราะนั้นเว้นหลวงตาคนเดียวหลวงตานี่มึงให้กูใช้แม่งนะไม่ได้ส่วนด้วยมึงให้กูทำอะไรกูหมุนของกูเองอย่ามายุ่งนี่เว้นหลวงตาเท่านั้นนะเพราะหลวงตานี่คือพระที่อัศจรรย์ที่สุดฉีกทุกกฎแสดงถึงความเป็นอิสระในการใช้เงินของท่านท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ท่านก็ใช้นะก็มีข้อยกเว้นอยู่ย้อนไปที่คำถามเรื่องทำหมันทำแท้งนะครับคุณณรงค์ครับกราบนมัสการครูบาครับแล้วทำแท้งถูกต้องตามกฎหมายผิดหรือเปล่าครับก็ถูกต้องตามกฎหมายนะก็อยู่ที่เจตนาส่วนใหญ่คนทำแท้งทำอะไรถ้าเห็นว่านี่ลูกคุณออกมาจะไม่แข็งแรงพิการแม่อาจจะตายได้หมอวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วก็สมควรทำเราไม่ได้เจตนาจะฆ่าลูกแต่ส่วนใหญ่คนที่ไปทำแท้งเพราะไม่อยากได้ลูกนี่นั่นแหละผิดอย่างมากเลยนะเป็นกรรมต่อกันแล้วทีนี้นะระหว่างคนที่มาเกิดกว่ามันจะได้มาเกิดนะถูกไหมเราไปตัดชีวิตมันนะส่วนใหญ่คนทำแท้งสิ่งที่เป็นโทษที่สุดเป็นทุกข์ที่สุดคือคิดเอาเลยทีนี้คิดแต่เรื่องที่เคยทำไว้นี่เกิดเป็นมโนกรรมติดแก้ไขไม่ได้เพราะไม่รู้วิธีปล่อยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ทำอย่าและคนที่ทำแล้วต้องฝึกละตัวนี้นะกรรมที่เราได้ทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้นะแม้แต่องคุลิมานก็ฆ่าคนไปเกือบ1,000 คนนะท่านยังกลับมาดีได้เลยอันนี้แค่คนเดียวเองนะมันอยู่ที่เจตนามันเปลี่ยนได้อย่าไปคิดว่านี่เราเลวนักเลวหนาแม้แต่องคุลิมานฆ่าคนไปตั้งเยอะท่านยังเปลี่ยนเป็นคนดีได้เป็นพระอรหันต์ได้ไอ้เรานี่ด้วยความไม่รู้ไงเมื่อก่อนเราไม่รู้จักแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะเรารู้แล้วเราจะขออาศัยนะสิ่งที่เราเคยทำมานี่เป็นบทเรียนแล้วเราจะเดินบนหนทางที่ถูกต้องนี่เป็นประโยชน์มากใช่ไหมแก้ได้แก้กรรมได้ถ้าเป็นอย่างนี้แก้ที่การกระทำเรานี่แหละนะแต่มันย่อมแสดงผลทางมโนกรรมแน่นอนเวลาคิดที่ไหนก็กังวลใจทุกข์ใจตลอดปฏิเสธไม่ได้หรอกนะเรื่องนี้จนกว่ามันจะมีสติสามารถกำกับหยุดกระแสการปรุงแต่งของความคิดได้นั่นถึงจะเรียกว่าผู้พ้นออกจากกรรมคือมโนกรรมนี้ไม่ปรากฏนะนั่นจึงจะเป็นผู้สิ้นแห่งกรรมนะคำถามจากคุณลำธารผ่านช่องเขานะครับกราบนมัสการครับเทวดาเขาหายใจหรือเปล่าครับในฝันเราหายใจไหมไปนอนดูนะคืนนี้ไปดูนะไปนอนหลับแล้วก็ดูว่าตัวเองในฝันเนี่ยหายใจไหมนะมันรับรู้ถึงลมหายใจได้ไหมในฝันภพของเทวดามี4 ขันธ์จะพูดให้ฟังมนุษย์มี5 ขันธ์คือกายนี้ด้วยก้อนนี้ด้วยในฝันใครบินได้มั้งใครเหาะได้มั้งนะเวลาฝันนะใครเหาะได้มั้งทำไมมันเหาะได้เพราะมันไม่มีกายเนื้อ
มันไปแต่มโนนะแสดงรูปแบบของความคิดเขาเรียกว่าขันธ์สี่พวกโอปาปาติกะขันธ์สี่นะหรือเรียกว่าจิตสี่ขันธ์นี่คือจิตเข้าใจไหมรูปกับนามนามนั่นคือจิตนะจิตเทวดาเขาพูดกันอยู่นี่นะนั่นแหละจิตหนึ่งมีอะไรนะความรู้สึกในฝันมีไหมสุขไหมทุกข์ไหมเหนื่อยไหมกลัวไหมมีหมดนะจำได้ไหมว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นนั่นเป็นนี่ในฝันมีไหมมีผู้หญิงไหมมีผู้ชายไหมมีนั่นมีนี่ไหมมีทุกอย่างนั่นเรียกว่าสัญญาความจำเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวไหมในฝันก็เหมือนเราใช้ชีวิตปกติอย่างนี้แต่เดี๋ยวก็แวบไปดูเดี๋ยวก็แวบไปนี่ฝันไปนั่นอยู่นี่ก็ไปโผล่นู่นอยู่นี่ก็ไปโผล่นี่บางคนนี่ก็เหาะอย่างครูบาอีกนะประเภทเหาะนี่ครูบานี่เก่งมากในฝันนี่เหาะอย่างกับซูเปอร์แมนเลยพุ่งโอ้โหชำนาญมากเมื่อก่อนนี่ก็จะกระดึ๊บได้นะเมื่อก่อนต้องถีบแล้วก็บินนะบินโอ้บินฝันน่ะฝันมันเหาะไม่ขึ้นมันจะตกอยู่เรื่อยเลยจนเราชำนาญทีนี้แค่กำหนดให้มันเหาะมันพุ่งขึ้นไปเลยนะขนาดในฝันเขายังฝึกได้ชำนาญขนาดนั้นนะเห็นไหมเวทนาสัญญาสังขารก็เป็นเรื่องเป็นราวรับรู้หมดวิญญาณรวมกันเป็นขันธ์สี่เรียกว่าจิตนั่นแหละคือภพของเทวดานะหายใจหรือไม่หายใจไปดูในความฝันนะครับแล้วมีคำถามจากคุณสายลมนะครับที่ว่างเปล่ากราบนมัสการเจ้าค่ะเทวดาเขาไม่มีกายหยาบแล้วสามารถบรรลุธรรมได้ไหมเจ้าคะมีแต่นะพระอนาคามีชั้นสุทธาวาสถ้าจะหมายเอาเทวดาบรรลุธรรมได้ไหมนะพระอนาคามีที่ประยุติอยู่ชั้นสุทธาวาสก็ถือว่าเป็นเทวดาบรรลุได้เข้าถึงธรรมได้ เพราะอะไรนะเพราะบุคคลที่บรรลุด้วยจิตก็มีเรียกว่าประเภทเจโตวิมุตตินะกายนี่ไม่พูดถึงเลยรูปนอกกับรูปในเหมือนกันนะประเภทเจโตเขามีเทวดาก็เข้าถึงธรรมได้เข้าถึงคุณงามความดีได้นะว่าชั้นอื่นๆนะครับนะแล้วชั้นอื่นๆที่อยู่ในกรรมคุณห้านะก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าท่านเขียนบอกไว้ไม่มีนะถ้าเกิดตอนฝันแล้วรู้ตัวว่าฝันแบบไม่เล่นฝันวงแตกเลยอย่างนี้จบมันก็เพราะรู้ว่ามันเป็นมายาก็เลยไม่เล่นกับมันใช่ก็เลิกฝันเลยก็เหมือนกับเรานี่แหละถ้าเรารู้ตัวว่าตอนเนี้ยเรากำลังฝันอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ยจะพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นถูกไหมเวลาคนรู้สึกตัวเองฝันเนี่ยเวลาฝันไม่ดีเนี่ยถูกเฮ้ยนี่กูกำลังฝันอยู่นี่ว่ะตื่นพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นเพราะอะไรทุกเวลาสุขล่ะเฮ้ยอย่าตื่นนะต่อให้ตื่นขึ้นมาเอาไหมรับไหมฝันต่อจริงไหมนะความทุกข์จึงเป็นเครื่องปลุกให้เราตื่นจากฝันความสุขเป็นของหลงเป็นความเพลินต่อให้รู้ว่าฝันอยู่ก็อยากฝันต่อเข้าใจไหมคำนี้นะที่เราพยายามปลุกตัวเองนั่นแหละเพราะเรารู้ว่ามันฝันนะตื่นมาปุ๊บบางคนก็วุ่นวายกับความฝันฝันโอ้โหมีสมบัติมากอยู่ใต้ถุนเถียงอยู่ใต้บ้านเอาละลื้อบ้านตัวเองแล้วเอาแมคโครมาขุดแล้วออกข่าวยังไม่เห็นเหรอ
ราะว่าฝันว่าโอ้โหหีบสมบัติมหาศาลขุดไปไม่เจออะไรเลย นั่งร้องไห้ไม่มีบ้านอยู่เพราะความโลภมันบ้าเชื่อความฝัน เจ๊งมาหลายรายแล้วเพราะความฝันเนี่ยนะมันกินเรียบเหมือนกันนะ3 ตัวก็มี2 ตัวก็มี อาจจะถูกมั่งไม่ถูกมั่งเห็นไหมมันแสดงถึงอนิจจังความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะมีไหมคำถาม ว่าถ้าเราปฏิบัติไปแล้วมันเคยสงบแล้วมันไม่สงบเราไม่โอเคนะ เมื่อไหร่ก็ตาม เราไม่เคยมีสมบัติมาก คือความสงบเราไม่เคยพบความสงบเลยบังเอิญวันนั้นนะมันสร้างเหตุไปถึงผลพอดีนะมันสร้างเหตุคือทำสังเกตเลยว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมแล้วจิตสงบเราไม่มีเจตนาอยากได้ความสงบเลยมันเป็นของมันเองนะทำไปงั้นแหละจิตรวมกึบสงบสิ่งที่ไม่เคยพบได้พบจิตหลงนะความสุขเกิดขึ้นและมันเป็นความสุขที่อัศจรรย์ใจที่สุดจึงเกิดความยึดมั่นอยากได้เห็นไหมนักภาวนาส่วนใหญ่ที่ได้ความสงบมักจะได้แค่ครั้งเดียวเพราะอะไรนะเพราะอยากได้อีกนะมันไม่เคยได้แล้วมันได้ไงได้ปั๊บโหอัศจรรย์ใจจะเอานั่นอีกให้ได้อยากได้ทำยังไงทีนี้เนี่ยโคใกล้แล้วใกล้แล้วภาวนาไปใกล้แล้วลักษณะนี้แหละมันมาอย่างนี้แหละใกล้แล้วเฉยกึบไม่มีกงไม่มีกึบเหมือนเดิมเสลยไม่รวมจิตไม่รวมท้อแท้เหนื่อยก็มันทำด้วยความอยากแล้วมันเอาสัญญาตัวที่มันเคยจำได้ว่ามันไปยังไงมากั้นทั้งหมดแล้วกั้นหมดเลยลองย้อนกลับไปทางเดิมที่ตอนที่มันได้ทำยังไงมันก็ทำเหมือนคนไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยทำไปงั้นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ทำไปโดยไม่ได้หวังสิ่งใดมันก็ได้นะตัวนี้ครูบาเข้าใจมันดีนะเพราะครูบาพยายามตลอด7 ปีไม่เคยได้วันนั้นเราได้ด้วยความบังเอิญฟุกแบบว่าง่ายๆเลยนะฟุกเราบวชจนตอนช่วงนะปิดเทอมเรียนอยู่ปี3 มหาลัยนะไม่รู้จักศาสนาหรอกตอนนั้น ไม่รู้จักว่าท่านสอนอะไรด้วยซ้ำยังไม่ได้ศึกษาศาสนาแต่เพราะว่าอยากบวชก็เลยกลับมาบวชที่อุดรช่วงปิดเทอมพอดีเข้าหน้า7 วันนะตลอด7 วันนะเราก็ได้หนังสือเล่มหนึ่งเล่มเล็กๆเป็นหนังสือหลวงปู่มั่นตอนนั้นครูบายังไม่รู้จักด้วยธรรมยุทธมหานิกายวัดป่าวัดบ้านไม่รู้หรอกไม่รู้จักเลยรู้แต่ว่าพระนี่วัดก็เข้าไปเลยบวชเพราะว่าวัดนั้นเป็นวัดนะที่ทางครอบครัวรู้จักก็เลยไปบวชได้หนังสือหลวงปู่มั่นเล่มหนึ่งวิธีปฏิบัติภาวนาท่านบอกว่าเป็นวิธีปฏิบัติภาวนาท่านก็เขียนบอกว่าให้มีสตินะแนบกับคำบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะทำเท่านี้ส่วนสิ่งใดจะเกิดขึ้นนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาว่าโดยย่อประมาณนี้เนี่ยแล้วก็เอานั้นพุทโธพุทโธพุทโธตลอด7 วันนะก็ทำไประลึกได้ตอนไหนก็เอาระลึกได้ตอนไหนก็เอาเดินบิณฑบาตก็พุทโธพุทโธไปนะบางทีจะลืมเปิดฟ้าบาทเพราะมันคาเอาแต่พุทโธพุทโธจนบอกเขาจะโยมได้เรียกหลวงตาหลวงตาเรียกเราหลวงตานะผู้เฒ่าจะเรียกเราหลวงตาเพราะว่าอะไรเขาให้ความเคารพพระคือยกให้เป็นหลวงตาเลยด้วยความเคารพไงไม่ได้ว่าเราแก่หรอกเราไม่ยอมรับเหมือนกันหลวงตาหลวงตานิมนต์รับบาตรแน่มันโอ้ลืมเปิดฝาบาตรแล้วต้องกลับมาเปิดฝาบาตรให้เขาใส่จนลืมก็ทำไปอยู่งั้น
บวชอีก7 วันบวชเนี่ยถึงวันที่7ในการบวชรวมแล้ว14 วันถ้าเรานับย้อนกลับไปดู14 วันของการเพียรของครูบานะจิตรวมครั้งแรกรวมใหญ่ด้วยนะครูบานอนตื่นเดียวครูบามีความตั้งใจในการปฏิบัติเป็นอย่างมากเลยนะในสมัยนั้นไม่มีอะไรเลยโทรศัพท์เราก็ใช้ Samsung Hero นะแล้วก็เต็มที่ก็ฟังแต่เทศน์หลวงตามหาบัวนะเพราะอย่างอื่นมันทำไม่ได้แล้วกลับเป็นไฟฉายได้ไหมวะลืมแล้วนะกลับไปดูเวลาแล้วนั้น Samsung Hero นะมันก็เลยว่างแล้ววัดนั้นไม่มีงานด้วยไม่มีงานอะไรเต็มที่ก็ตีตาดกวาดลานวัดถูศาลาแล้วก็ทำแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วมันก็ว่างจะทำอะไรล่ะนี่ก็อยู่กับลมเลยทีนี้มันถึงไม่ว่างพุทโธพุทโธพุทโธอยู่งั้นนะเพียรมาตลอดเลยจนวันที่7ของการเป็นพระวันนั้นฝนตกหนักเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาช่วงเกือบตี 2ครูบาจะนอนประมาณ4 ทุ่มแล้วตื่นตี 3นะจะไม่เกินตี 3จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ตี 3นะแต่ถ้ามันตื่นก่อนก็จะไม่นอนอีกแต่ถ้าไม่ถึง4 ทุ่มเราจะไม่นอนนะสะดุ้งตื่นมาตี 1เกือบตี 2ฝนตกหนักจนแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยมีแต่เสียงสังกะสีมันเป็นสังกะสีไม่ใช่กระเบื้องนะแล้วต่ำๆด้วยเสียงดังมากแล้วก็ปวดเยี่ยวมากพอปวดเยี่ยวมากล่มก็ไม่มีจะเยี่ยวเลี่ยราดก็ไม่ได้กลัวบาปนะจะไปเยี่ยวมั่วไม่ได้ต้องไปเยี่ยวห้องน้ำนะกลัวบาปเมื่อก่อนเราเข้าใจอย่างนั้นทำยังไงล่ะทีนี้อดทนก็เลยนั่งรอฝนให้มันหยุดนะปวดเยี่ยวจนแบบกระเพาะจะฉีกอยู่แล้วนะกดท้องไม่ได้เลยนะแล้วกดท้องนี่แบบปวดเพราะกระเพาะมันกั้นไว้เต็มน้ำเต็มกระเพาะเยี่ยวแล้วก็เลยนั่งสมาธิรอนั่งคูขาอยู่บนที่นอนนั่นนะนั่งไปหายใจเขาพูดเดี๋ยวตัวไปเรื่อยๆลืมตาขึ้นมาอีกทีหนึ่ง8 โมงกว่า8 โมงเช้าจากตี 2ถึง8 โมงเช้าลืมตาขึ้นมานี่ร้องไห้เลยครูบานะโอ้โหแต่เกิดมาไม่เคยพบความสุขขนาดนี้มาก่อนมันถึงกับอุทานมาอย่างนี้เลยนะอีหยังวะอะไรวะมันคืออะไรวะนะทำไมมันมีความสุขขนาดนี้มันคืออะไรนะอัศจรรย์ใจที่สุดอยากให้พ่อแม่เห็นอยากให้ญาติพี่น้องมาเห็นตัวนี้นะโอ้โหมันอัศจรรย์ใจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรนะตอนนั้นนะไม่กินข้าวอยู่3 วันไม่กินข้าวเลยไม่หิวไม่แต่น้อยนั่งนึกถึงแต่สิ่งเดียวโอ้โหคนเสพสมบัติตัวเองเข้าใจไหมกำลังเสพสมบัติตัวเองอยู่คือความสงบนั้นอัศจรรย์ใจมากอยากได้อีกเฮ้ยทีนี้นั่งลงไปกูจะไปตรงนั้นอีกกูจะไปที่ตรงนั้นอีกให้ได้นั่งยังไงมันก็ไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่ได้ท้อใจเหนื่อยล้าทำลายใจตัวเองคงไม่มีวาสนาแล้วล่ะเราหมดปัญญาแล้วหมดสิ้นหนทางแล้วเพราะมันอยากได้นะใจที่ไม่มีความสงบเป็นเครื่องเสพนะอาหารของจิตไม่มีความสงบมันก็กลับไปเสพเรื่องกามนะมันก็อยู่ยากผ้าเหลืองก็ร้อนผ้าเหลืองก็ร้อนก็อยากสึกก็บังเอิญประจวบเหมาะกับแม่มาพอดีแม่บอกสึกไปเรียนก่อนลูกที่จริงก็ทำท่าแบบไม่สึกนะวางฟอร์มหน่อยแม่บอกสึกไปเรียนก่อนลูกค่อยมาบวชใหม่งงซื้อก็ซื้อไม่อยากขัดใจแม่ที่จริงมันอยากซื้อ
มายามันเยอะกิเลสแต่เราไม่รู้จักมันตอนนั้น ก็เลยสึกออกมา แต่ไอ้ตัวนั้นไม่ลืมไม่เคยออกไปจากหัวจิตหัวใจเราเลย ถ้าจะพูดคือความประทับใจสูงสุดในชีวิตที่เกิดมา ทีนี้ก็เพียรอีกตลอด7 ปี ศึกษาธรรมะเพียรฝึกปฏิบัติทำมั่งไม่ทำมั่งนะพยายามทำยังไงมันก็ไม่ได้ เพราะเราทำไม่ต่อเนื่องเราลืมไปว่าตอนที่เราได้นะเขานาค7 วันนะบวชพระไปอีกตั้งถึงวันที่7ถึงได้รวมแล้ว14 วันเราถึงได้ตัวนั้นแต่นี่เราทำวัน2 วันเราก็เลิกแล้วก็เลยจิตไม่เคยรวมอีกสักทีจนวันหนึ่งนะช่วงโควิดเข้าครูบามีเวลาปฏิบัติมากขึ้นช่วงครูจันทวันไปอยู่ที่ป่ามะม่วงเราก็ถือโอกาสนั้นปฏิบัติทุกเย็นเลิกงานก็เข้าห้องพระระหว่างทำงานแล้วก็ฟังเทศนะฟังเทศฟังธรรมนะปั้นพระเวลาปั้นพระมันก็มีสตินะดูอากับกิริยาในการปั้นจิตจดจ้องอยู่กับพระพุทธรูปไม่ไปกับสิ่งอื่นก็ถือว่าได้เจริญสติตลอดเวลาพอตกเย็นก็มาก็เข้าห้องพระสวดมนต์ไหว้พระเสร็จปุ๊บก็นั่งสมาธิเดินจงกรมก็ทำอยู่งั้นทำไปทำมานะจิตรวมอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเราเห็นว่าเมื่อก่อนเราก็ปฏิบัติเหมือนคนไม่รู้เรื่องอะไรนี่หว่านะแต่ตอนนี้เรารู้จนหมดแล้วแต่กลับเหมือนไม่ได้อยู่ใกล้สิ่งนี้เลยนะเอาวะสงบหรือไม่สงบก็ช่างมันเถอะนี่ทำใจอย่างนี้สงบหรือไม่สงบก็ช่างมันเถอะจะปฏิบัติเหมือนคนโง่ๆเหมือนเดิมเลยนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นในวันนั้นเลยเจตนาที่อยากได้มันไม่มีเข้าใจไหมเจตนาที่อยากได้มันจึงอยู่กับปัจจุบันทุกขณะได้มีความรู้อยู่กับคำบริกรรมและลมหายใจแนบลงไปแนบลงไปสังเกตเห็นว่านะคำบริกรรมนี้เริ่มระลึกได้บ้างไม่ได้บ้างนะก็นึกว่าสติเผลอก็กลับมาอยู่กับคำบริกรรมใหม่ดึงลมเข้าแรงๆนะสักพักมันก็หายไปคำบริกรรมนั้นหายไปนะพอคำบริกรรมหายไปแต่ว่าลมนั้นเด่นอยู่เราเห็นว่าเอาหายก็ช่างมันเถอะคำบริกรรมนั้นนะแต่ลมนี้ยังเด่นอยู่จะอยู่กับลมนี้นะมันก็อยู่เกาะกับลมทีนี้มันก็เห็นรายละเอียดของลมชัดมากลมหยาบลมละเอียดลมเบา3 วิ4 วิหายใจเข้าครั้งหนึ่งหายใจเบาๆเบาๆไปนะจนแบบลมหายใจขาดปึ๊บไปเลยความสว่างจ้าปรากฏขึ้นนะร่างกายนี่ที่เคยปวดเคยเมื่อยนะเคยเป็นนั่นเป็นนี่หายหมดเหมือนไม่มีร่างกายจิตเป็นเด่นอยู่ในความสว่างความรู้สึกทางกายไม่ปรากฏนั่นเขาสู่องค์ฌานแล้วนะเป็นความสงบขั้นละเอียดนะมันจะเหมือนเราประหนึ่งว่าเราอยู่ท่ามกลางความว่างอยู่ประหนึ่งว่าเราล่องลอยอยู่ในสถานที่ใดที่หนึ่งเราอยู่ในความสว่างที่ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นไม่ใช่เราอยู่นะแต่เป็นความรู้ที่มันเด่นลอยและล่องอย่างนี้เหมือนปิวนุ่นที่มันล่องลอยอยู่ในอวกาศมันเพลินอยู่ของมันเหมือนปลาที่ได้น้ำมันแหวกว่ายไปมานะมันเพลินไปตามสภาวะของมันแค่นี้ก็อัศจรรย์ใจแล้วนะแต่นี่ยังไม่ถึงคำว่าจิตรวมใหญ่แต่เข้าถึงความสงบหรือเรียกว่าจิตนะไปอยู่ในความว่างไปเกิดในความว่างนะแต่ยังไม่ถึงคำว่าจิตรวมใหญ่แต่แค่นี้ก็อัศจรรย์ใจแล้วเพราะอะไรมันสงบจากความนึกคิดปรุงแต่งอดีตไม่ปรากฏอนาคตไม่ปรากฏนี่เรียกสงบจากความคิดปัจจุบันโดยมีสงบจากเวทนาจิตทิ้งร่างกายไปชั่วขณะหนึ่งความรู้สึกทางกายจึงไม่ปรากฏลมหายใจจึงไม่ปรากฏนะพูดง่ายๆคือจิตสลัดรูปทิ้งไปสัญญาความจำว่าเป็นวัตถุนั้นวัตถุนี้ชายหญิงคนนั้นคนนี้ไม่มีเลยมันจึงไม่มีรูปร่างอยู่ในนั้นจิตสลัดซึ่งสัญญานั้นทิ้งไปไม่มีวัตถุสิ่งของเลยมันมองอะไรมันจึงว่างไปหมดเพราะมันไม่มีวัตถุสิ่งของใดสัญญานั้นไม่ปรากฏแล้ว
สังขารมันจะปรุงแต่งอะไรได้นี่ฮะชายหญิงก็ไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ไม่มีมันไม่สามารถปรุงเป็นสังขารได้ความคิดจึงไม่ปรากฏเลยจิตจึงว่างประหนึ่งว่าเราขนของนี่ออกจากห้องนี้ออกเนี่ยห้องมันว่างอย่างนั้นเห็นไหมนี่เรียกว่าจิตสงบจิตเป็นอิสระจากขันธ์ชั่วขณะหนึ่งนะถ้าใครไม่เคยพบนี่ไม่มีทางเข้าใจหรอกแต่คนที่เคยพบแล้วจะรู้ดีว่าสิ่งที่ครูบาพูดนี่คืออะไรจึงกล้าพูดที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าความสงบจะบอกว่าความสุขของโลกเนี่ยเทียบเท่าความสงบนั้นไม่มีมันต้องมีความสุขมากออกมานี่โอ้จะอัศจรรย์ใจมากนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเห็นไหมเราจะเห็นว่างานอะไรเริ่มรู้หนทางเข้าแล้วที่นี่ก็ช่างมันถึงเราทำมันก็ทำไปเรื่อยๆนะได้มั่งไม่ได้มั่งก็แล้วแต่มันเห็นไหมพอถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ยคือข้างในความสว่างนั้นนะมันเป็นเหมือนตัวเราอ่ะแต่ตัวเราจะเป็นสีใสๆอะครับแล้วเราเห็นทิศทางของตรงนั้นรอบๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าใครเห็นไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเป็นแต่ความรู้ที่เห็นสิ่งนั้นนะเป็นแค่ความรู้มันจะลอยเบาดิ้วเลยครับใช่เห็นเป็นตัวใสเขียวพวกนี้มันมีหลายสภาวะมันละเอียดนะฌานก็แบ่งออกไปเป็นอีกตัวนี้นะฌานตัวนี้ก็แบ่งไปอีกสี่มันละเอียดไปตามภูมิธรรมไหมอานาปานสติ16 ขั้นนะฌาน1แบ่งเป็น4ฌาน2แบ่งเป็น4ฌาน3แบ่งเป็น4ฌาน4แบ่งเป็น4รวมเป็น16 ขั้นถ้าจะพูดให้มันละเอียดก็อยู่ในอานาปานสติ16นะเข้าใจไหมมันจะละเอียดต่างกันนะหากยังมีรูปร่างปรากฏอยู่ใสแจ๋วสว่างสวยนั่นกับพวกพรหมแล้วนะพวกรูปประพรหมนะยังมีรูปอยู่พรหมมีรูปประพรหมนะแต่ว่าความรู้สึกข้างในนี่เป็นอิสระชั่วขณะหนึ่งตอนนั้นไม่รู้ตัว มันไม่มีเวลาหรอกตอนหลุดออกมาแล้วตอนรู้สึกใช่มันคุมไม่ได้ด้วยใครมาบอกว่านะพอไปถึงจุดนี้จิตเข้าไปถึงความสงบอันละเอียดลึกซึ้งให้ถอนจิตออกมาบังคับถอนออกมาแล้วพิจารณาเราบอกไม่จริงมันรู้ตัวนี้ตอนนี้มันหายไปแล้วต้องบอกว่าเมื่อจิตอิ่มอารมณ์นั้นจิตจะถอนออกมาเองโดยธรรมชาติของจิตไม่มีใครไปถอนมันได้ไม่มีทางไม่มีใครไปพิจารณาสิ่งใดได้ในนั้นเพราะเครื่องมือเครื่องใช้มันไม่มีแล้วสัญญาไม่มีจะคิดอะไรได้มันก็เป็นธรรมชาติอิสระของจิตจิตมันแสดงความเป็นอิสระของมันอยู่กันสติเราเพียงแค่ยังเห็นมันอยู่แต่พอออกมาแล้วมันมีความสุขมีความอิ่มเอิบแค่วัน2 วันใช่มันหมดกำลังได้นะมันหมดงั้นหลวงตามหาบัวจะเรียกว่าล้มละลายเหรอฮะเห็นไหมหลวงตามหาบัวนะท่านจิตสงบอยู่ตั้งหลายเป็นปีจิตท่านสงบอยู่อย่างนั้นท่านมาทำกฎแค่อันเดียวเท่านั้นจิตท่านล้มละลายร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยท่านบอกว่าเหมือนมหาเศรษฐีล้มละลายมันเสื่อมของมันเสื่อมพวกนี้ท่านถึงเลยว่าแม้แต่ความสงบนั้นก็ไม่เที่ยงความสงบนั้นจึงไม่ใช่นิพพานนี่บางที่ก็หมายเอานิพพานเป็นความสงบบ้างเป็นสภาวะบ้างเป็นความว่างบ้างเป็นจิตบ้างหมายเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นนิพพานเอาฌานเป็นนิพพานก็มีเอาสภาวะที่สั่นสะเทือนเหมือนอะไรระเบิดตุ้มๆเป็นนิพพานก็มีนั่นสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่นิพพานนั่นเพราะไม่รู้ไงมันจึงหลงไงไม่ใช่คนอื่นหรอกเมืองไทยเรานี่แหละพระในเมืองไทยเรานี่แหละบางคนก็หลงความว่างเป็นนิพพาน
บางคนก็ว่านิพพานเป็นเมืองนะนิพพานเป็นสถานที่นู่นว่าไปอย่างนั้นก็มีถ้าเป็นสถานที่จริงแสดงว่านิพพานก็ไม่แน่ไม่เที่ยงเพราะสิ่งใดมีขึ้นเกิดขึ้นมาย่อมตั้งอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์เท่านั้นแสดงความเกิดความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและความดับลงเท่านั้นนิพพานก็ไม่ใช่ของเลิศของประเสริฐอีกต่อไปอย่ามาบวชอย่ามาแสวงหาเลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะจริงไหมครูบาจะพูดให้มันชัดเลยคำว่านิพพานสิ่งที่โลกมีนิพพานไม่มีสิ่งที่นิพพานมีโลกไม่มีนี่แหละนิพพานมันจึงหมดซึ่งคำพูดใดๆหาคำอธิบายกล่าวอ้างไม่ได้บุคคลในพยายามอธิบายนิพพานยิ่งอธิบายเท่าไหร่ยิ่งผิดท่านถึงนิ่งเงียบเสียนี่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพราะมันสิ้นซึ่งสมมุติที่จะพูดถึงได้มันพูดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามหาว่านิพพานคืออะไรหาในใจตัวเองเท่านั้นนิพพานเมื่อไรก็ตามความทุกข์ที่มันดับลงเท่านั้นพุทธเจ้าบรรลุเป็นพุทธเจ้าก็เพราะสิ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอเป็นผู้สิ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอถึงเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้เป็นอิสระเข้าถึงความเป็นอมตะอะไรแหละคือความเป็นอมตะไม่ใช่แค่ก้อนนี้หรอกเป็นอมตะอันนี้มันไม่มีทางเป็นอมตะได้หรอกก็เห็นแสวงหามาตั้งแต่ยุคกรีกยุคโบราณไม่เคยดูหนังจีนเหรอฮะแสวงหาความเป็นอมตะแล้วทุกวันนี้มันก็พยายามแสวงหาความเป็นอมตะทำตู้เซฟเวลาก็ทำวิจัยกันขึ้นมาก็หวังว่าจะเอามนุษย์นี่เป็นอมตะได้นะเห็นไหมวันนี้มีทางเป็นอมตะได้หรอคำว่าอมตะคือพรหมจรรย์เข้าใจคำว่าพรหมจรรย์ไหมคืนสู่ความบริสุทธิ์เข้าสู่คำว่าสามัญลักษณะของทุกสรรพสิ่งไม่มีสิ่งใดกับสิ่งใดไม่มีสิ่งใดเป็นสิ่งใดไม่มีอะไรกับอะไรคืนหมดเข้าถึงความเป็นสามัญของทุกสรรพสิ่งไร้ซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆนั่นจึงเรียกว่าอมตะไม่มีเมืองไม่มีสถานที่หรอกเป็นความดับไปของกิเลสเท่านั้นเป็นความดับไปของอัตตาตัวตนเท่านั้นนะเป็นผู้ที่พ้นออกจากความเชื่อทั้งปวงนะเข้าถึงคำว่าอสัตโธนะไม่ศรัทธาสิ่งใดคำว่าไม่ศรัทธานี่ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแต่เห็นความจริงตามความเป็นจริงแล้วจึงรู้จักว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะจึงไม่มีอะไรกับอะไรถึงจะกล้ากล่าวคำนี้ขึ้นมาได้เข้าใจไหมนี่มันต้องเห็นในใจตัวเองแจ้งในใจตัวเองเท่านั้นนะเนาะยิ่งพูดไปก็จะยิ่งงงนะครูบาเขาบ้าพูดให้ฟังคนพูดก็บ้าคนฟังก็บ้ามันก็เลยบ้ากับบ้ามาคุยกัน ถ้าฝึกไปเรื่อยๆแน่นอนใช่ไหมครับ ใครนี่แหละมันสงวนลิขสิทธิ์ไว้จริงไหมใครมาสงวนลิขสิทธิ์ไว้ประมาทกันไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าท่านพูดชัดจะตายนะท่านพูดชัดมากบุคคลใดเป็นอยู่ด้วยอานาปานสติอานิสงส์3ประการอานิสงส์นี่ใหญ่ๆเลย3ประการ1เป็นพระอนาคามีตอนมีชีวิตอยู่2เป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลม3เป็นพระอรหันต์ตอนมีชีวิตอยู่ทำไมถึงว่าเป็นพระอนาคามีตอนมีชีวิตเมื่อเขาเรียกว่าเมื่อสติปัฏฐานเมื่ออานาปานสตินี้ฝึกไว้ดีแล้วบริบูรณ์แล้วสติปัฏฐาน4ย่อมบริบูรณ์โพชฌงค์7ย่อมบริบูรณ์จะรู้จักหรือไม่รู้จักมันเป็นของมันอยู่แล้วนะจิตตั้งมั่นอยู่ในลมนะความคิดไม่ปรากฏมโนกรรมจึงไม่มีไม่ได้คิดตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้คิดไปหาคนนั้นไปเกลียดคนนี้ไปรักคนนั้นคนนี้ไม่มีความรู้เด่นอยู่ในอารมณ์เดียวนะเหลือเพียงแค่
รู้สึกว่าเป็นเราเท่านั้นที่เป็นผู้ปฏิบัติ เรายังเป็นผู้ที่ฝึกอยู่ปฏิบัติอยู่รู้สึกว่ามีตัวมีตนอยู่พูดง่ายๆคามีก็เหลือฉันคนเดียวนะคาฉันคนเดียวนี่แหละนะข้ามีแต่ว่าข้าติดฉันคนเดียวนี่แหละหรือแต่ฉันคนเดียวบนโลกไปนี้มองไม่เห็นคนชั่วแล้วตอนนั้นพระอนาคามีนี่มองไม่เห็นคนดีคนชั่วแล้วเห็นแต่ตัวเองนี่ที่ยังชั่วยังไม่หมดไม่มีแล้วไม่ใช่ไปคาตะหลิวคาหม้อนะบางแม่ชีบางคนว่าตัวเองเป็นพระอนาคามีก็ยังไปคาตะหลิวคาหม้อแย่งกันอยู่กับ กันอยู่ในครัวคาคนนั้นคาคนนี้พระอนาคามีจิตตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจแล้วสมาธิไม่ต่างจากพระอรหันต์เป็นอันเดียวกันสมาธิเป็นมหาสติเป็นมหาสมาธิเมื่อสติเป็นมหาสติความคิดปรุงแต่งไม่มีทางปรากฏได้นี่เรารับรองรับประกัน1,000%มันคิดไม่ได้เนี่ยทำไมหลวงปู่เยอะถึงบอกคิดไม่ได้รู้จักหลวงปู่เยอะไหมหลวงปู่เอามันออกมาจากผมคิดอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมก็พูดกันจังจิตสุดท้ายคิดอะไรจะไปเป็นอันนั้นก็พูดกันจังในเมื่อไม่คิดมันจะเป็นอะไรจิตตั้งอยู่กับลมได้นั่นแหละภูมิธรรมของพระอนาคามีนี่พูดอย่างย่อนะทำไมว่าบรรลุเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมหนึ่งสติกำกับจิตเกาะกับลมเรียกว่ากายจิตไม่ไปเกิดอีกในขันธ์อื่นความคิดไม่ปรากฏสัญญาความจำไม่ปรากฏเวทนาความรู้สึกของใจไม่ปรากฏเพราะไม่ไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งนี้เกาะอยู่แค่กายรู้สึกแค่กายลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่กับลมอย่างเดียวในเมื่อจิตไม่ไปเกิดกับสามขันธ์นี้ลมดับปึ๊บจิตไม่มีที่เกาะเกี่ยวพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงคำชนิดนี้ไว้ชัดเจนอยู่แล้วนี่ถูกไหมก็เห็นนักศึกษากันจังพุทธวจนะเคยได้ยินได้ฟังสิ่งนี้ไหมแม้แต่พระพุทธองค์เองวันที่จะดับขันธ์ปรินิพพานท่านก็แสดงทำขั้นสุดท้ายรู้ว่าท่านเข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ไล่ขึ้นไล่ลงออกฌานกลางๆพระอนุรุทธะตามดูจิตของพระพุทธเจ้าว่าท่านจะเป็นอยู่ที่ไหนท่านก็ดับไปพร้อมกับลมหายใจขั้นอุปจารสมาธินี่มีความรู้สึกทางกายอยู่มีความรู้ลมเข้ารู้ลมออกวิตกวิจารอยู่แค่นี้ลมดับปุ๊บจิตไม่มีที่เกาะเกี่ยวก็เข้าสู่คำว่าอสังขตะเป็นอมตะธาตุแม้แต่พระพุทธองค์ท่านก็ทำให้ดูเห็นไหมท่านบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านทำไมท่านถึงอยู่กับลมล่ะจะเอายังไงอีกระหว่างวิหารธรรมของเราตถาคตคือลมหายใจเราตถาคตมีวิหารธรรมคืออานาปานสติวิหารธรรมของพระอริยเจ้าทั้งหลายคืออานาปานสติคือลมหายใจที่อยู่ของจิตของท่านนั่นแหละที่อยู่ของสติท่านนั้นท่านก็อยู่กับลมแม้แต่วินาทีสุดท้ายท่านก็แสดงทำขั้นละเอียดสุดพระอรหันต์ทุกองค์ต่อให้บรรลุธรรมแล้วตอนดับขันธ์ดับกายนี้ท่านก็ต้องสิ้นกับลมเท่านั้นต้องออกดูนี้ดูเดียวมีหนทางนี้หนทางเดียวไม่ไปเกิดกับความคิดนึกต่างๆเห็นไหมไม่มีเวทนามาลุมเล้าจิตเวทนาของจิตก็ไม่มีความนึกคิดต่างๆไม่มีสัญญาณนั้นสัญญานี้ไม่มีจึงไม่ไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งใดมีแต่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกกายที่ดับปุ๊บจิตไม่มีที่เกาะเกี่ยวก็เข้าเป็นพระอรหันต์ง่ายไหมอยู่ให้ได้นะแค่นั่งปวดขาก็ไม่ไหวแล้วไปอยู่กับเวทนาหมดแล้วเคยนั่งฟากเวทนาไปไหมเคยก้าวข้ามเวทนาได้ไหมแล้วเวลาความตายมันบีบคั้นเราจะแค่ไหนความกังวลกับความตายบีบคั้นจิตเวทนาบีบคั้นจิตดูมันดีๆนะ
ดูมันดีๆนี่คืออานิสงส์ของอานาปานสติขั้นที่สองก็เป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมพอดีเห็นไหมเป็นพระอรหันต์ตอนมีชีวิตอยู่ก็เป็นผู้มีปัญญาแจ้งแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่ไอ้ขั้นที่สองนี่เหมือนเดิมเวลาดับขันธ์มันจะเป็นไปโดยธรรมชาติเขาเรียกว่าเป็นสมาธิขั้นพิเศษ สมมุติเกิดอุบัติเหตุพระอรหันต์เกิดอุบัติเหตุเนี่ยสมาธิขั้นนี้จะทำงานทันทีเลยโดยอัตโนมัติเหมือนแมชชีนเจอร์นะรถจะประสานงานกันปุ๊บสมาธิขั้นนี้ทำงานปุ๊บเกิดกำลังจิตพิเศษขึ้นมามันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เนี่ยแม่ชีจานี่ตกเขานึกว่าจะเอาคอปเตอร์นะไปเก็บเอาศพนะตกจากเขาที่ไปเที่ยวกับครูจันทวันครูบาก็ไปวันนั้นกิ้งตกเขาเลยนะแม่ชีจันเนี่ยพอก็คิดดูว่าจะเอาคอปเตอร์ไปเก็บเอาครูบายุทธบอกต้องเดี๋ยวเอาคอปเตอร์มาเก็บมันสูงไงนะไม่น่ารอดไม่ชีจันกับขำกิ๊กอุ้ยมันลงมาได้ยังไงวะไม่มีอะไรเลยเห็นหมดทุกกระบวนท่าที่มันลงมาเห็นหมดเลยว่ามันลงท่าไหนบ้างมันกระทบอะไรบ้างเห็นหมดแต่บังคับมันไม่ได้เท่านั้นแล้วมันก็มันลงมาอยู่ถึงพื้นได้โดยไม่เป็นอะไรแล้วก็ขำตัวเองอุ้ยมันลงมาได้ยังไงวะคนแทนที่มันจะกังวลทุกข์ใช่ไหมแล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะโอ้โหนั่นได้ตามหากันเนี่ยเห็นไหมมันมีสมาธิขั้นพิเศษเขาเรียกนะไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอไม่มีก็คิดว่าจะเอาคอปเตอร์ไปเก็บเอาศพคือมันลงไปไม่ได้ตกลงไปมันมีอยู่นะสมาธิขั้นนี้ครูบาจำชื่อไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรไม่รู้อนาคตังสยามนี่แหละภาษาอะไรก็ไม่รู้ภาษาบาลีใช่มันมีถ้าท่านมีภาษาบาลีกำกับเรียกอยู่แต่ครูบาจำชื่อไม่ได้เท่านั้นเองแต่มันมีนั่นแหละนะวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะได้ยินได้ฟังอย่างนี้ใช่ก็อยู่ไปใช่อยู่ยังไงไม่ให้ทุกข์เคล็ดลับง่ายๆความคิดเกิดขึ้นช่างมันถึงง่ายๆช่างมันถึงทีนี้ก็ทีนี้เทศเสร็จแล้วครูบาก็จะแสดงความโลภมากออกมาครูบาเป็นพระที่โลภมากอยากได้แล้วก็อยากได้มากด้วยนะเราก็ทำกุฏิทำนมผาอยู่ยังไม่ครบใครมีเงินเอาแบ่งมาเนี่ยทางบ้านก็เหมือนกันแบ่งมาเนี่ยจะทำให้มันเสร็จเร็วๆอันนี้ได้9 หลังเพิ่งหลังที่10เพิ่งทำแม่ชีก็อยู่ด้าน5นะแล้ววันที่แล้วนึกว่าจะมีแต่พระนี่แม่ชีไม่รู้โผล่มาจากไหน5แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนวัดป่าบ่อน้ำพระเย็นอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นั่นแหละใครมีเงินก็แบ่งมานะไม่อั้นรับไม่อั้นเข้าใจไหมเอามาให้พระองค์นี้นะพระโลภมากมีแต่ความโลภเต็มหัวใจมีแต่อัตตาตัวตนนะใครอยากให้ก็เอามาไม่อยากให้ก็แล้วไปนะเปิดโอกาสให้แล้วนะได้เจอกันชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้นนะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะมาแต่เราถ้าไม่ใช้เราก็ไม่ขอหรอกนะเอาวันนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ